คุณได้ยินเสียงนั้นในหัวคุณใช่ไหมคะเสียงที่ชอบพูดว่าเธอทำไม่ได้หรอกเธอไม่เก่งพอเธอยังไม่ดีพอเธอไม่มีวันทำสำเร็จถ้าในหัวของคุณเต็มไปด้วยเสียงลบๆที่ชอบพูดจาร้ายกาจพวกนั้นแล้วก็ลองใช้ affirmation ดูค่ะ affirmation คือประโยคสั้นๆที่เราเอาไว้ใช้พูดกับตัวเราเองประโยค affirmation จะทำหน้าที่คอยต้านแล้วก็แทนที่เสียงในหัวที่ชอบพูดจาแย่ๆแบบนั้นมาลองดูตัวอย่างกันค่ะทุกๆวันบนโลกนี้เป็นวันที่ดีฉันดีพอแล้วฉันเก่งพอแล้วฉันรู้พอแล้วที่จะทำสิ่งที่ฉันต้องการทำฉันมีจุดแข็งมากมายไม่ว่าไปที่ไหนผู้คนต่างยินดีต้อนรับฉันมีความรู้ความสามารถทรัพยากรเพียงพอแล้วสำหรับการเริ่มต้นฉันสนุกกับการได้ใช้เวลากับตัวเองฉันสนุกที่ได้ใช้ความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่สร้างสรรค์ผลงานและส่งมอบบริการออกไปให้กับผู้คนฉันดีพอแล้วหรือเปล่าใช่ฉันดีพอแล้ว เนื่องจากในหัวของพวกเราเนี่ยมีคำพูดทำร้ายจิตใจกรอเทปเปิดซ้ำเปิดวนอยู่นั่นแหละอยู่มากมายเลยนะคะการที่เราใช้งาน affirmation ก็เหมือนกับว่าเรามีกองเชียร์ส่วนตัวมีเชียร์ลีดเดอร์ส่วนตัวที่คอยส่งเสียงออกไปต้านกันกับเสียงที่พูดจาแย่ๆพวกนั้นค่ะเพราะว่า affirmation น่ะจะคอยบอกเราอยู่ตลอดนั่นแหละว่าเธอทำได้เธอเยี่ยมสุดเธอเลิศสุดเธอเจ๋งสุดอย่างเธออะทำได้สบายอยู่แล้วค่ะ แล้วคุณล่ะคะพร้อมที่จะเปลี่ยนสคริปต์ในหัวตัวเองแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้ววันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะสวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะ affirmation เนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการดูแลตัวเองที่ดีมากๆเลยนะคะคือถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นดูแลจิตใจตัวเองแต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนนะคะ affirmation เป็นจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่ดีที่ฟรีแล้วก็ข้อสำคัญคือมันแทบจะไม่ต้องใช้เวลาเลยค่ะคือถ้าแบบเร็วๆเนี่ยไม่ถึง1นาทีก็เสร็จแล้วนะคะเว้นแต่ว่าคุณจะมีนิสัยแบบนั้นคือตอนที่นัดเริ่มใช้ affirmation เนี่ยมันก็ไม่ถึง1นาทีก็เสร็จแล้วล่ะค่ะแต่ว่าอยู่ไปเนี่ยเราก็ไปเจอประโยคดีๆในอินเทอร์เน็ตในหนังสือเราก็เก็บแล้วก็ค่อยๆสะสมแล้วมันก็ค่อยๆยาวขึ้นนะคะทุกวันนี้นัดใช้เวลากับ affirmation ประมาณ3นาทีทุกๆเช้าค่ะซึ่ง3นาทีมันก็แค่แป๊บเดียวเองค่ะวันนี้มาทำความรู้จักศัพท์รู้ๆกันสักคำหนึ่งนะคะคำนั้นคือคำว่า neuroplasticity ค่ะ neuroplasticity เป็นความสามารถพิเศษของสมองของเราก็คือว่าสมองของเรามีความสามารถในการปรับตัวแล้วก็สร้างเส้นทางใหม่ๆนั่นเองค่ะแปลไทยเป็นไทยพูดใหม่ช้าๆนะคะแปลว่าสมองของเรามันไม่ใช่ก้อนแข็งๆตายตัวแต่มันมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความสามารถในการปรับตัวนั่นเองค่ะ นั้นอยากให้คุณลองคิดภาพทางยกระดับซูเปอร์ไฮเวย์ดูนะคะสมองของเราเป็นแบบนั้นเลยค่ะความคิดคือรถที่วิ่งไปวิ่งมาบนถนนพวกนั้นทุกๆครั้งที่ความคิดหนึ่งเกิดขึ้นมันคือรถที่เคลื่อนไปตามเส้นทางที่ถูกสร้างไว้ก่อนแล้วทีนี้แล้ว affirmation ทำงานยังไงการที่เราพูดประโยคดีๆที่มีพลังบวกแบบนี้ซ้ำๆในทุกๆวันมันคือการค่อยๆเปิดเส้นทางสายใหม่ สร้างถนนไปยังดินแดนที่เราไม่รู้ว่ามันมีดินแดนแบบนี้อยู่ในตัวเราด้วยหรอพอเราพูดประโยคเดิมซ้ำๆในวันถัดมาและวันถัดๆมามันคือการสร้างถนนบดอัดเส้นทางราดยางจนเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์จนความคิดของเราวิ่งสะดวกไปบนเส้นทางสายใหม่ที่เราตั้งใจสร้างขึ้นแทนที่เส้นทางสายเดิม เวลาเขาก่อสร้างถนนน่ะมันก็ไม่ได้ทำเสร็จได้ในวันเดียวใช่ไหมคะถ้าคุณอยากจะสร้างเส้นทางสายใหม่ในสมองของคุณเนี่ยก็จะต้องพูดซ้ำ affirmation นั้นในทุกๆวันค่ะอย่างตัวนัดเองนัดจะพูด affirmation หลังจากออกจากสมาธิรอบเช้านะคะเป็นการเซตอารมณ์ของเราให้พร้อมสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่ค่ะเรียงลำดับก็จะเป็นนั่งสมาธิก่อนพูด affirmation แล้วก็ค่อยเริ่มต้นทำงานค่ะ เวลาจะใช้ affirmation ให้ได้ผลนะคะมันประกอบไปด้วย4ส่วนค่ะก็คือพูดออกมารู้สึกร่วมไปกับมันเราเชื่อในสิ่งที่เราพูดแล้วเราก็ทำซ้ำในวันถัดไปนะคะคือประโยค affirmation ที่มันใช้ได้ผลสำหรับแต่ละคนมันก็เลยจะแตกต่างกันเพราะว่าเราแต่ละคนน่ะรู้สึกร่วมหรือว่าเชื่อกับ
ประโยคเหล่านี้ไม่เหมือนกันอย่างเช่นบางคนเนี่ยเขาอาจจะเชื่อว่าฉันคือคนที่สวยที่สุดในโลกเขาก็เลยสามารถพูดประโยค affirmation ประโยคนี้ออกมาได้แบบไม่ตะขิดตะขวงใจนะคะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นล่ะเราก็แค่เปลี่ยนไปใช้รูปประโยคใหม่ที่เรามีความรู้สึกร่วมด้วยมากกว่าหรือเรารู้สึกว่ามันจริงมากกว่าอย่างเช่นฉันเป็นคนหน้าตาดีการแต่งตัวเป็นเรื่องสนุกสำหรับฉันหรือบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะเชื่อจริงๆนะว่าฉันคือเศรษฐีหมื่นล้านเขาก็เลยจะสามารถพูด affirmation ประโยคนี้ออกมาได้แบบมั่นอกมั่นใจนะคะแต่ถ้ามีสักเสี้ยวหนึ่งในตัวเราที่มีความรู้สึกว่าประโยคนี้ดูจะไม่ค่อยจริงสำหรับเรานะคะก็ให้เปลี่ยนใหม่ก็อาจจะเปลี่ยนใหม่เป็นอย่างเช่นฉันชอบที่ได้ช่วยทำให้ชีวิตผู้คนดีขึ้นคนนับล้านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าสินค้าแล้วก็บริการของฉันสนุกที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นและฉันชอบมากเวลาที่ได้เห็นประเทศของเราดีขึ้นในทุกๆวันลองเก็บรวบรวมประโยคดีๆจากในอินเทอร์เน็ตหรือว่าจากในหนังสือที่คุณอ่านนะคะแล้วสร้างขึ้นมาเป็นคอลเลกชันประโยค affirmation ที่เหมาะสมสำหรับตัวคุณเองดูค่ะอย่างที่นัดพูดอยู่บ่อยๆนะคะว่ามันไม่ได้มีวิธีการที่ดีที่สุดมีแค่วิธีการที่เหมาะสมที่สุดสำหรับตัวคุณเท่านั้นการใช้งาน affirmation แบบพื้นฐานนะก็คือเราต้องพูดออกเสียงออกมาใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เวิร์กสำหรับทุกคนก็ได้แต่ว่าส่วนตัวแล้วนะนัดคิดว่าการพูด affirmation ออกมาเนี่ยได้ผลดีมากๆเพราะว่าอย่าลืมว่าเป้าหมายหลักของ affirmation น่ะคือเราต้องการมาคานอำนาจกับเสียงในหัวที่ชอบพูดจาร้ายกาจใช่ไหมคะเวลาที่เราพูดประโยค affirmation ดีๆออกมาหูของเราได้ยินเสียงที่เราพูดกลับเข้าไปก็เลยทำให้มันได้ยินเสียงนั้นนะชัดเจนยิ่งกว่าก็เลยเหมือนมันคานอำนาจเสียงลบๆในหัวเราได้ดีกว่าอันนี้ส่วนตัวสำหรับนัดคือพูดออกมาเนี่ยได้ผลมากๆเลยค่ะแต่ว่า affirmation เนี่ยมันก็มีวิธีการใช้งานอีกหลากหลายรูปแบบนะคะก็ลองเลือกดูว่าวิธีการแบบไหนเหมาะกับตัวคุณค่ะวิธีที่2นะคะที่นัดเห็นบ่อยๆก็คือการเขียน affirmation ค่ะเวลาเขียน affirmation เนี่ยเขาก็จะเลือกมาแค่ประโยคสั้นๆนะคะจะไม่ได้ยาวแบบของนัดก็จะเลือกมาแค่ประโยคสั้นๆนี่แหละแล้วก็เขียนซ้ำแบบเรียงลงมาประมาณ10-15 ครั้งต่อวันนะคะส่วนใหญ่นัดจะเห็นคนเขียน affirmation ลักษณะเนี่ยไม่ตอนเช้าก่อนเริ่มต้นวันก็จะเป็นแบบเป็นพร้อม journal ก่อนนอนนะคะวิธีที่3ที่คนนิยมกันเขาจะใช้สิ่งที่เรียกว่า affirmation card ค่ะวันนี้นัดมีตัวอย่างมาให้ดูด้วยนะคะอันนี้เป็นเด็กที่นัดใช้ทุกวันนี้เลยค่ะ affirmation card มันก็จะเป็นเนี่ยค่ะประโยคดีๆแบบเนี้ยอยู่ในตัวมันเองเลยนะคะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อ affirmation card ได้ในร้านหนังสือถ้าในไทยหาซื้อได้ใน Kinokuniya ถ้าสั่งซื้อออนไลน์ต้องสั่งจาก Amazon มันมีดีไซน์เยอะแล้วก็เวลาเลือกจะต้องดูลักษณะประโยคอะค่ะว่ามันเหมาะสมกับเราไหมพวก affirmation card ที่ขายดีๆจะมีคนรีวิวเยอะนะคะก็ลองดูตัวอย่างประโยคแล้วก็ดูดีไซน์ที่เหมาะสมกับตัวเราค่ะวิธีใช้งาน affirmation card นะคะนัดก็จะสับนะคะแล้วก็ไม่วันอาทิตย์ก็วันจันทร์ก็จะหยิบขึ้นมา1ใบแล้วก็ปักมันตั้งไว้ที่แท่นที่โต๊ะทำงานนะคะเวลาเราทำงานหรือว่าตอนเช้าเนี่ยมานั่งที่โต๊ะเราก็จะเห็นใบเนี่ยมันก็จะคอยย้ำเตือนเราในทุกๆวันหรือว่าถ้าเกิดบ้านคุณมีวาชิเทปนะคะก็ใช้วาชิเทปแปะมันไว้กับกระจกที่โต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าแปะไว้ที่ตู้เสื้อผ้าก็ได้ค่ะเวลาเราเห็นมันก็จะคอยย้ำเตือนเราอย่างนี้ไปได้ตลอดสัปดาห์ถัดมาที่วิธีใช้งาน affirmation แบบที่4นะคะอันนี้มีไว้แก้ปัญหาสำหรับเวลาไม่สามารถหาดีไซน์หรือว่าไม่สามารถหาประโยคที่ถูกใจในการ์ด affirmation สำเร็จรูปที่มีวางขายได้นะคะก็ให้คุณทำ affirmation card ขึ้นมาด้วยตัวเองเลยค่ะวิธีการก็คือให้ไปหาการ์ดขาวๆเปล่าๆแบบนี้นะคะมันคือการ์ดที่เหมือนเขาเอาไว้ใช้ทำนามบัตรอะค่ะก็ให้ใช้กระดาษเปล่าๆพวกนี้แล้วก็เขียนประโยค affirmation สำหรับตัวเองลงไปแล้วก็ใช้งานเหมือนกันเลยค่ะก็คือจะตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานก็ได้หรือว่าจะแปะไว้ที่โต๊ะกระจกโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้เหมือนกันหรือถ้าใครขยันอยากจะดีไซน์ลวดลายแล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็ไปสั่ง print on demand ก็ได้แน่นอนค่ะอันนี้คือรับรองว่าถูกใจตัวเรา 100% แน่ๆค่ะต่อกันที่วิธีที่5เรียกว่า lipstick affirmation ค่ะวิธีการนี้นัดเรียนรู้มาจากคุณ Marissa Peer นะคะเธอเป็นนักสะกดจิตบำบัดชื่อดังค่ะวิธีการก็คือให้คุณหยิบลิปสติกขึ้นมาเสร็จแล้วก็ละเลงเขียนข้อความลงไปบนกระจกว่า I am enough แปลว่าฉันดีพอแล้ว
กระจกที่ว่าเนี่ยจะเป็นกระจกในห้องน้ำก็ได้กระจกตู้เสื้อผ้าก็ได้หรือว่ากระจกโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะคะคือแค่ได้ละเลงเขียนลงไปแค่เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันเจ๋งอะมันเท่อะมันคูลมากแล้วมันก็รู้สึกถึงจิตวิญญาณกบฏพวยพุ่งรู้สึกถึงความเป็นอิสระแบบลอยออกมาเลยนะคะข้อสำคัญคือแค่เขียนเสร็จนัทก็หัวเราะแล้วอะคือขำว่าแบบฉันทำบ้าอะไรแล้วพอเราขำเนี่ยแค่นั้นมันก็ทำให้เรารู้สึกดีนะคะแล้วทุกๆครั้งอะที่เรากลับมาแล้วก็มองเห็นตัวหนังสือ I am enough ตัวใหญ่ๆเราก็จะรู้สึกว่ามันให้พลังเราดีจังเลยอะมันเป็นตัวหนังสือใหญ่ๆที่ทำให้เรารู้สึกชัดเจนว่าเนี่ยคือฉันตั้งใจจริงๆที่ฉันจะก้าวข้ามความรู้สึกนี้ในตัวเองแล้วฉันก็จะทำได้ในที่สุดคุณสามารถทิ้งตัวหนังสือ I am enough ที่เป็นลิปสติกเนี่ยทิ้งไว้บนกระจกนั้นตราบนานเท่ที่คุณต้องการเลยค่ะเป็นเดือนหรือเป็นปีหรือหลายๆปีก็ได้พร้อมเมื่อไหร่ค่อยลบมันทิ้งค่ะ วิธีที่ 6 ฟังคลิปเสียง affirmation ค่ะ คุณสามารถหาฟังคลิปเสียงพวกนี้ได้ในยูทูบก็ได้หรือว่าในแอปนั่งสมาธิส่วนใหญ่ก็จะมีไว้ให้บริการนะคะ เวลาเลือกฟังจะต้องเลือกคลิปเสียงที่เนื้อหามันตรงกับสิ่งที่เราเชื่อที่เราจะรู้สึกร่วมไปด้วยได้ค่ะในเมื่อคุณจะต้องรู้สึกร่วมไปกับมันเนี่ยดังนั้นเวลาฟังคุณควรจะนั่งนิ่งๆหลับตาแล้วก็รู้สึกตามไปกับเนื้อหาที่คลิปเสียงนั้นพูดออกมานะคะคุณไม่ควรใช้เครื่องจักรออกกำลังกายใช้ของมีคมหรือว่าขับรถขณะที่ฟังคลิปเสียงพวกนี้ค่ะและข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมว่าจุดสำคัญของ affirmation คือการทำซ้ำจนกว่าที่เราจะสร้างเส้นทางสายใหม่ขึ้นมาบนสมองของเราให้ได้ดังนั้นก็ฟังซ้ำๆคลิปเดิมทุกๆวันนะคะวิธีที่7สวดมนต์หรือร้องเพลงค่ะถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าในทางศาสนามีการใช้ประโยชน์ของ affirmation มาช้านานแล้วนะคะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยลองดูความหมายของบทสวดมนต์หรือว่าบทเพลงที่ใช้ขับร้องกันในโบสถ์ก็ได้ค่ะหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกแปลกๆถ้าจะต้องมาพูด affirmation นะรู้สึกไม่ชินแต่ว่าถ้าให้สวดมนต์หรือร้องเพลงเนี่ยก็จะทำได้ง่ายๆทำซ้ำทุกวันได้สบายๆมากกว่าอย่างนั้นก็สวดมนต์หรือว่าร้องเพลงได้เลยค่ะขอแค่ว่าเวลาสวดมนต์นั้นนะให้คุณสวดบทแปลด้วยคุณจะได้รู้ว่าตัวเองกำลังเปล่งเสียงความหมายอะไรออกมานะคะเลือกบทเพลงหรือว่าบทสวดมนต์ที่ตรงกับความเชื่อของเราแล้วก็ทำซ้ำในทุกๆวันได้เลยค่ะ affirmation เนี่ยมันไม่ใช่แค่ประโยคสวยๆที่มีไว้ทำให้เรารู้สึกดีแค่ชั่วครู่ชั่วยามหรอกนะคะแต่ affirmation คือเครื่องมือที่มีเอาไว้ใช้ดูแลจิตใจของตัวเราเองค่ะข้อสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะต้องรู้สึกร่วมไปกับมันเราเชื่อในสิ่งที่เราพูดแล้วเราก็ทำซ้ำในวันถัดไปค่ะลองเก็บรวบรวมประโยคดีๆจากในอินเทอร์เน็ตหรือว่าจากหนังสือเล่มที่คุณอ่านนะคะแล้วก็สร้างเป็นคอลเลกชันของประโยค affirmation สำหรับตัวคุณขึ้นมาดูค่ะ เนื่องจากว่านัทไม่เคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ affirmation นะคะนัทไม่แน่ใจจริงๆว่าหัวข้อเนี่ยจะเป็นที่สนใจของทุกท่านหรือเปล่านะคะแต่ถ้าเกิดคุณอยากให้นัททำคลิปเสียง affirmation เพิ่มเติมแล้วก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะถ้ามีคนคอมเมนต์ครบ10คนนะคะเดี๋ยวนัททำคลิปเสียง affirmation ให้ค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่านสวัสดีค่ะ